อวดดีอวดเก่งสนับสนุนโดยโรงเรียนดนตรีสยามกลการสระบุรีปั้นคนคุณภาพสู่ระดับสากลโรงแรมสระบุรีอินโรงแรมมาตรฐานชั้นหนึ่งในเมืองสระบุรีปูนดีที่ในช่างเลือกใช้ปูนอินทรีย์แดงสำหรับก่อฉาบปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจบ้านทุกโครงการของนอร์ทแลนด์คือสิ่งดีๆที่เราตั้งใจมอบให้โดย Northland Development จำกัดสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปอวดสิ่งที่คุณเป็นและอวดสิ่งที่คุณมีที่นี่รายการอวดดีอวดเก่งครับประเทศไทยของเราเริ่มมีรถไฟสายแรกมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับและเส้นทางสายแรกก็เป็นเส้นทางที่ตัดผ่านจังหวัดสระบุรีไปสู่ดินแดนที่ราบสูงเป็นเส้นทางที่เปิดป่ารกและนำมาซึ่งความเจริญรวมไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในด้านประวัติศาสตร์การเมืองและการปกครองและทำให้สระบุรีของเราเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นวันนี้น้องแอมจะพาไปอวดดีกันในเรื่องนี้ครับแต่จะเป็นที่ไหนตามไปพบกับน้องแอมกันเลยครับสวัสดีค่ะพี่ยักษ์และคุณผู้ชมกลับมาพบกับแอมเช่นเคยนะคะในรายการอวดดีอวดเก่งค่ะแอมสงสัยจังเลยค่ะว่าเล่นไวโอลินยังไงจะได้เล่นได้เพราะอย่างวานเนสซ่าค่ะแอมก็เลยมาหาคำตอบที่นี่เลยค่ะโรงเรียนดนตรีสยามกลการค่ะเพราะชิมิล่าจริงๆไม่ใช่แอมเล่นหรอกค่ะถ้าเล่นเพราะขนาดนี้แอมคงไม่ต้องมาเรียนหรอกค่ะไปคุยกับครูเอกันเลยค่ะว่าหลักสูตรเป็นยังไงยากไหมแล้วเหมาะสำหรับอายุอย่างแอมไหมสวัสดีค่ะครูเอช่วยแนะนำหลักสูตรไวโอลินที่นี่ที่เหมาะกับแอมหน่อยได้ไหมคะเป็นหลักสูตรยามาฮ่านะครับเป็นสูตรของญี่ปุ่นนะครับในการสอนก็ไม่ยากครับวันนี้แอมขอทดลองเรียนไวโอลินด้วยคนได้ปะคะได้เลยครับแอมคงต้องฝึกอีกนานเลยค่ะแต่แอมเชื่อนะคะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะแอมก็อยากจะแนะนำที่นี่ค่ะให้มาทดลองเรียนกันนะคะสำหรับวันนี้แอมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะตามแอมกันมาเลยค่ะวันนี้แอมพาท่านผู้ชมออกจากตัวเมืองแล้วมาพักผ่อนกันที่อำเภอแก่งคอยค่ะซึ่งที่แอมยืนอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นสถานีรถไฟเส้นทางสู่อีสานค่ะชื่อว่าสถานีรถไฟผาเสด็จค่ะเดี๋ยวตามแอมไปเลยดีกว่าค่ะว่าที่นี่มีอะไรดีค่ะสถานีรถไฟผาเสด็จแห่งนี้เราจะพบเห็นอาคารของสถานีค่ะซึ่งเป็นอาคารดั้งเดิมที่เกิดมาตั้งแต่สมัยแรกที่มีรางรถไฟสายนี้กันเลยนะคะแล้วตรงนี้มีบริการห้องน้ำที่สะอาดสวยงามและที่สำคัญมีห้องที่บริการให้แก่ผู้พิการด้วยนะคะส่วนผาเสด็จนะคะอันเป็นบ่อเกิดของที่มาสถานีนี้เป็นหน้าผาหินที่ตั้งอยู่ตรงริมทางรถไฟตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยค่ะจุดนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองสระบุรีมาประมาณ30 กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชมคะผาเสด็จแห่งนี้มีที่มาที่น่าอัศจรรย์ใจค่ะจนถึงขั้นเป็นตำนานต่อมาและเกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์ทางรถไฟสายแรกของเราเลยนะคะนั่นก็คือเมื่อปีพุทธศักราช 2433 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งกรมรถไฟขึ้นในสยามประเทศค่ะต่อมาในปีพุทธศักราช 2434 จึงได้มีการดำเนินการสร้างทางรถไฟจากกรุงเทพถึงอยุธยาระยะทาง 71 กิโลเมตรค่ะซึ่งถือว่าเป็นช่วงแรกของทางรถไฟสายนี้แล้วจึงต่อเชื่อมช่วงที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2439
ผ่านอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยามุ่งหน้าสู่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีของเราและปลายทางจะมุ่งหน้าไปยังอำเภอปากช่องในเขตจังหวัดนครราชสีมาค่ะแต่ว่ากว่าการก่อสร้างทางรถไฟช่วงนี้จะสำเร็จได้ต้องมีการตัดผ่านพื้นป่าดงพญาไฟขนาดใหญ่ที่โอบล้อมในตำบลทับกวางแห่งนี้สมัยนั้นการเดินทางจากตัวเมืองสระบุรีของเราเพื่อมุ่งหน้าไปยังอำเภอแก่งคอยมีเพียงถนนโบราณที่เป็นดินรุกรังค่ะเพราะการสัญจรไปมาเมื่อ120 ปีที่แล้วไม่พลุกพล่านวิถีชีวิตคนสยามยุคนั้นใช้เรือเป็นทางสัญจรหลักค่ะการก่อสร้างทางรถไฟช่วงที่ต้องทะลุผ่านป่าทับกวางแห่งนี้ได้เกิดเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์หลายเรื่องและเรื่องหนึ่งที่ยังคงมีการเล่าขานมาจนถึงปัจจุบันก็คือนายช่างวิศวกรชาวฝรั่งเศสและกลุ่มคนที่สร้างทางรถไฟสมัยนั้นทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศได้วางแผนทำการระเบิดหินเปิดช่องเขาเพื่อสร้างทางรถไฟให้เป็นเส้นตรงครั้งแล้วครั้งเล่าหลังเสียงระเบิดตูมขึ้นกลับได้ยินเป็นเสียงโอดโอยของกรรมกรและผู้คนที่กำลังก่อสร้างคร่ำครวญอย่างเจ็บปวดเพราะถูกหินทับรางรถไฟเสียหายผู้คนล้มตายไม่สามารถดำเนินการระเบิดได้เป็นผลสำเร็จครั้งนั้นทำให้การก่อสร้างต้องชะงักไประยะหนึ่งตามตำนานนะคะเล่ากันว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นป่าดงดิบซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าป่าเจ้าเขาสถิตอยู่การทำการใดๆอันเป็นการลบหลู่ปรากฏให้เห็นกันหลายครั้งว่าจะมีอันเป็นไปเจ็บป่วยถึงขั้นล้มตายก็มีค่ะคนเฒ่าคนแก่จึงมีการแนะนำให้นายช่างทำการเส้นสวงบนบานศาลกล่าวขออนุญาตตามประเพณีไทยโบราณแต่ด้วยความเชื่อที่ต่างกันทำให้ไม่มีใครเห็นด้วยความดังกล่าวทราบถึงพระพุทธเจ้าหลวงพระองค์จึงโปรดให้นำตราแผ่นดินไปประทับตรงไม้ใหญ่บริเวณนั้นเพื่อเอาเคล็ดก็เกิดเหตุอัศจรรย์ต้นไม้ที่ถูกตีตราแผ่นดินประทับไว้มีอันต้องยืนต้นตายไปจึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้นายช่างระเบิดหินเพื่อก่อสร้างทางต่อไปและเพื่อคลายความหวาดกลัวของคนงานพระองค์จึงโปรดเกล้าให้สร้างศาลเพียงตาขึ้นที่ใกล้ผาหินปัจจุบันศาลเพียงตาได้มีการก่อสร้างอาคารเพื่อเป็นที่ประดิษฐานศาลเดิมและเรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อผาเสด็จต่อมาเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2439 หรือตรงกับรัตนโกสินทร์ศก 115 พระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นมาพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีการประพาสได้เสด็จมาตามลำน้ำป่าสักก่อนจะเสด็จขึ้นบกจากนั้นจึงต่อทางรถไฟมุ่งหน้าเข้าสู่ตำบลหินลับซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของทางรถไฟขณะนั้นพระองค์เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังจุดที่ตั้งของศิลาใหญ่ทรงได้โปรดให้มีการจารึกพระปรมาภิไธยย่อจปรหมายถึงพระปรมาภิไธยของพระองค์สผหมายถึงพระนามของสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถและเลข115หมายถึงปีที่เสด็จมาและพระราชทานนามศิลานี้ว่าผาเสด็จพักพอเวลาจวนค่ำก็เสด็จกลับมาประทับอย่างที่พักรถไฟเสด็จขึ้นรถไฟกลับมาถึงพระพราที่ประทับเวลาทุ่มเศษเมื่อประชาชนทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าหลวงหรือรัชกาลที่5ได้เสด็จมาถึงผาแห่งนี้ก็พากันชื่นชมและผู้คนต่างพากันเรียกผาแห่งนี้ในเวลาต่อมาว่าผาเสด็จซึ่งทุกๆคนโดยเฉพาะพนักงานรถไฟได้ให้ความเคารพบูชาเป็นอย่างสูงตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะขนาดแอมเป็นคนสระบุรีแอมยังแทบไม่อยากเชื่อเลยค่ะว่าสระบุรีของเราจะมีสถานที่สำคัญซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟสายแรกอยู่ในประเทศไทยอยู่ในสระบุรีของเราค่ะสมค่ากับการที่แอมพามาอวดกันไหมคะสำหรับในช่วงวันดีกับแอมวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับแอมได้ใหม่สัปดาห์หน้าแอมจะพาท่านผู้ชมไปอวดดีกันที่ไหนติดตามชมกันด้วยนะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ทางรถไฟสายแรกของประเทศไทยเป็นเสมือนการปูทางไปสู่เรื่องราวประวัติศาสตร์ทางด้านการเมืองและการปกครองรวมไปถึงเรื่องราวอีกหลายเรื่องที่เกี่ยวโยงสัมพันธ์กันเพราะว่าเส้นทางคมนาคมทุกเส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำหรือทางอากาศย่อมเป็นเส้นทางที่จะพาทุกคนไปสู่จุดหมายที่คุณต้องการเส้นทางการเมืองก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่มีเสน่ห์ดึงดูดให้ผู้คนหลงไหลและปรารถนาที่จะกระโจนเข้ามาการเมืองยุคปัจจุบันยังมีอีกหลายมุมมองอีกหลายมิติที่น่าสนใจแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นพักกันสักครู่และเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงอวดเก่งครับอวดดีอวดเก่งสนับสนุนโดยโรงเรียนดนตรีสยามกลการสระบุรีปั้นคนคุณภาพสู่ระดับสากลโรงแรมสระบุรีอินโรงแรมมาตรฐานชั้นหนึ่งในเมืองสระบุรีปูนดีที่ในช่างเลือกใช้ปูนอินทรีย์แดงสำหรับก่อฉาบปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจบ้านทุกโครงการของนอร์ทแลนด์คือสิ่งดีๆที่เราตั้งใจมอบให้โดย Northland Development จำกัดกลับเข้าสู่ช่วงอวดเก่งนะครับช่วงเวลาที่จะนำเสนอเรื่องราวเพื่อปลุกพลังและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมครับในเดือนตุลาคมนี้ก็เป็นเดือนสำคัญอีกเดือนหนึ่งนะครับที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจในหลายๆเรื่องและหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือเรื่องราวของการเมืองไทยซึ่งมีทั้งความภูมิใจความสูญเสียความรักและความเสียสละอันนำมาซึ่งประชาธิปไตยหลายคนก็หลายความคิดนะครับกว่าจะหลอมรวมกันให้กลายเป็นหนึ่งกลไกในการขับเคลื่อนย่อมจะมีหลายปัจจัยแน่นอนครับและวันนี้ผมจึงพาทุกท่านมาเรียนรู้เรื่องราวของการเมืองไทยในอีกมุมมองหนึ่งจากท่านสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสระบุรีของเราครับท่านสว.จรัญจึงยิ่งเรืองรุ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านสว.ครับก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยนะฮะว่าสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว.เนี่ยมีบทบาทหน้าที่ทำอะไรบ้างครับครับอำนาจหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภานะครับผมก็ได้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 นะครับผมเองเป็นผลิตผลของรัฐธรรมนูญฉบับนี้โดยมีหน้าที่หลักๆเนี่ย4ประการแรกก็คือวุฒิสภาเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นสภาพี่เลี้ยงของสภาผู้แทนราษฎรในการกลั่นกรองกฎหมายที่ผ่านมาจากสภาผู้แทนราษฎรก็มีส่วนกลั่นกรองแก้ไขกฎหมายให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอำนาจหน้าที่ที่2ที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญมีอำนาจหน้าที่จะต้องไปตรวจสอบว่าคณะรัฐมนตรีที่แถลงนโยบายไว้กับรัฐสภาเนี่ยได้ปฏิบัติภารกิจต่างๆตามที่แถลงไว้กับรัฐบาลหรือไม่นะครับหรือรวมถึงกระทั่งการเรียกส่วนราชการครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับว่าปฏิบัติหน้าที่ไปโดยชอบหรือไม่ชอบอีก2ประการเพิ่มเติมขึ้นมาจากรัฐธรรมนูญฉบับอื่นการแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระในองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะครับเช่นกสทช.ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคณะกรรมการปปช.เหล่านี้เป็นต้นและหน้าที่ที่สำคัญประการสุดท้ายก็คือการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีถ้าปฏิบัติผิดตามเงื่อนไขทุจริตประพฤติมิชอบหรือการปฏิบัติหน้าที่ส่อไปในทางทุจริตนะครับให้ถอดถอนนักการเมืองเหล่านั้นหรือองค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้ได้แล้วตอนนี้ท่านสว.มีบทบาทอำนาจหน้าที่ยังไงบ้างครับผมดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการอยู่2คณะคณะกรรมการทางด้านการกีฬานะครับคณะที่2ได้แก่คณะกรรมการทางด้านการพลังงานนะครับปัจจุบันนี้เศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับเราต้องพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศค่อนข้างจะเป็นจำนวนมากปีนึงมีงบค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับทางด้านการพลังงานของประเทศเราเนี่ยประมาณ2 ล้านบาทเรื่องเหล่านี้นะเป็นเรื่องที่สำคัญก็เลยสนใจที่จะเข้ามาศึกษาทางด้านการพลังงานว่าเราจะช่วยกันดูแลทางด้านการพลังงานให้เกิดประสิทธิภาพอย่างไรในปัจจุบันนี้นะครับท่านสว.ได้ฝากผลงานอะไรไว้ในจังหวัดสระบุรีของเราบ้างไหมครับปีที่ผ่านมานะครับผมเองก็พยายามผลักดันกระจายงบยูโซเน็ตกระจายความเจริญทางด้านโทรคมนาคมนะครับผมเองก็นำเสนอว่าในจังหวัดสระบุรีเราเนี่ยมีอบต.ไหนที่
ขาดแคลนทางด้านโทรคมนาคม เราก็สนับสนุนให้ผลักดันให้ทางกสทชนะครับเข้ามาช่วยติดตั้งสามารถใช้อินเทอร์เน็ตในท้องถิ่นที่ทุรกันดารอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในส่วนของการบริการการกีฬาผมเองก็พยายามผลักดันงบต่างๆของศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติที่มวกเหล็กได้เปิดใช้แล้วนะครับก็พยายามช่วยกันผลักดันให้การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยสานต่อตรงนี้โครงการนี้ให้จบครับนะครับไม่ทราบว่าท่านสวมีแผนที่จะพัฒนาในเรื่องของการกีฬายังไงบ้างครับศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติเนี่ยต้องเป็นศูนย์ฝึกระดับประเทศครับผมนะครับเมื่อเรามีศูนย์ฝึกกีฬาที่รองรับระดับประเทศได้แล้วเนี่ยผมก็พยายามผลักดันให้ท้องถิ่นเราเองให้จังหวัดเราเองเนี่ยสามารถใช้ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งนี้ให้เกิดประโยชน์กับจังหวัดของเราด้วยนะครับส่วนหนึ่งต้องเปิดให้ประชาชนเข้าไปใช้ด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมมีส่วนในการผลักดันปัจจุบันผมก็ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมฟุตบอลสระบุรี FC ซึ่งก็เป็นทีมฟุตบอลของพวกเราชาวจังหวัดสระบุรีนะครับได้ร่วมกันก่อตั้งมาเป็น10 ปีแล้วนะครับก็พยายามช่วยกันผลักดันช่วยกันสนับสนุนงบประมาณต่างๆนะครับกีฬาฟุตบอลเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นกีฬายอดฮิตของคนไทยเราทุกคนต้องนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับพ่อแม่นะครับพาลูกมาดูฟุตบอลนะครับในวันหยุดสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมประทับใจผมอยากให้ในวันหยุดเนี่ยคนไทยเราไปยังสนามกีฬาไปยังสถานที่พักผ่อนนะครับเป็นการสร้างสังคมที่ดีเป็นวัตถุประสงค์หลักเลยที่ผมเข้ามาร่วมทำทีมฟุตบอลนะครับแล้วก็พยายามเสริมสร้างวัฒนธรรมการดูกีฬานะครับให้ดูกีฬาแบบว่าให้เป็นนักกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะนะครับจะสังเกตว่ากองเชียร์ทีมสระบุรี FC เราเนี่ยเราได้รับความชื่นชมจากสื่อมวลชนนะครับทั้งระดับท้องถิ่นเราเองก็ดีทั้งระดับประเทศก็ดีนะครับอันนี้ก็เป็นที่กล่าวขวัญกันมากพอสมควรครับผมแล้วทำไมถึงคิดที่จะลงสมัครเป็นสวทำไมถึงไม่สมัครเป็นสสครับด้วยนิสัยส่วนตัวเนี่ยชอบวางแผนในเชิงยุทธศาสตร์เป็นงานที่ค่อนข้างจะตรงที่ผมคิดว่าผมสามารถทำได้นะครับคิดว่าตรงนี้น่าจะเหมาะสมกับเราครับผมท่านคิดว่าประชาชนได้รับประโยชน์อะไรจากการที่มีสวจากการเลือกตั้งแน่นอนครับอย่างเช่นปัจจุบันเนี้ยเรามีวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะครับผมเองก็ต้องลงไปดูในพื้นที่นะครับส่วนไหนที่เราพอสนับสนุนช่วยเหลือได้เราก็ลงไปช่วยสนับสนุนครับอันนี้ก็ความทุกข์ยากของประชาชนเนี่ยเราก็ต้องเอามาเป็นที่ตั้งในส่วนของกฎหมายต่างๆเราก็จะฟังเสียงของประชาชนอย่างเช่นปีที่ผ่านมากฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นผมก็ซาวเสียงจากประชาชนจากผู้นำท้องถิ่นว่ากฎหมายฉบับนี้คิดอย่างไรเราก็ไปสอบถามความเห็นเขานะครับดีกว่าที่มีเฉพาะสวที่มาจากการแต่งตั้งหรือสรรหาเขาก็จะไม่ได้มาสอบถามความคิดเห็นของประชาชนหรือกฎหมายเกี่ยวกับครูนะครับ2 ปีที่ผ่านมามีเพียงสำนักงานการประถมศึกษาซึ่งดูแลโรงเรียนทั้งระดับโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมความต้องการของครูต้องการแยกโรงเรียนในระดับประถมกับโรงเรียนระดับมัธยมให้กลับไปเป็นเหมือนในอดีตนะครับอันนี้เราก็ฟังเสียงเรียกร้องจากครูจากผู้ปกครองนะครับคิดว่าอย่างไหนดีกว่ากันเราก็ฟังเสียงประชาชนไปตอบโจทย์ในสภาท่านสวครับท่านสวคิดว่าในปัจจุบันนี้นะฮะการเมืองไทยมันเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตมากไหมครับครับปัจจุบันนี้การสร้างความมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยของรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 ครับแล้วก็รัฐธรรมนูญฉบับ 2550 เนี่ยนะครับก็ยังให้ความสำคัญอยู่กับการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับเราปัจจุบันเราจะเห็นว่าองค์กรภาคประชาชนเนี่ยนะครับเราได้รับการเสริมสร้างจากส่วนรัฐเนี่ยอย่างดีนะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนปัจจุบันนี้นะครับเป็นไปด้วยแนวความคิดที่ผมคิดว่าสร้างสรรค์ในการที่จะทำให้ประชาธิปไตยของเราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้นะครับกิจการอะไรที่จะมีผลกระทบต่อท้องถิ่นบางครั้งเนี่ยเสียงเรียกร้องเสียงต่อต้านจะดังพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้องค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชนก็ตามนะครับจะมาทำอะไรที่มีผลกระทบต่อส่วนรวมต่อท้องถิ่นของเขาเนี่ยเขาก็จะเกิดการต่อต้านซึ่งผมไม่ได้เห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะทุกคนจะต้องช่วยกันทำหน้าที่ของตัวเองท่านสวคิดว่าจุดอ่อนของการเมืองไทยในทัศนคติของท่านสวเองเนี่ยเป็นยังไงครับส่วนหนึ่งผมเห็นว่าการเลือกตั้งแบ่งเขตเล็กทำให้เกิด
การแข่งขันสูงพอสมควรนะครับการเลือกสสในพื้นที่นะครับหรือแม้กระทั่งการเลือกตั้งท้องถิ่นการเมืองไทยเนี่ยไม่ยอมแพ้กันนะครับคนแพ้ก็ยังมีอคติต่อคนชนะครับคนชนะก็ไม่ให้โอกาสคนแพ้ อะไรอย่างนี้เหล่านี้เป็นต้นนะครับสิ่งที่ผมอย่างที่ผมเห็นในอย่างที่อเมริกาเนี่ยต้องชื่นชมว่าวัฒนธรรมทางการเมืองเขาดีมากนะครับอย่างเช่นท่านประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคู่แข่งกับนางฮิลลารีคลินตันท่านโอบามาก็ยังสามารถดึงนางฮิลลารีคลินตันมาช่วยงานการเมืองได้แล้วก็ให้ตำแหน่งที่สำคัญนะครับตรงสิ่งนี้เนี่ยผมอยากจะให้นักการเมืองไทยนะครับได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้แล้วสามารถเอามาใช้นะครับซึ่งผมเห็นว่าเป็นประโยชน์กับประเทศชาติเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับตอนนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อครับอวดดีอวดเก่งสนับสนุนโดยโรงเรียนดนตรีสยามกลการสระบุรีปั้นคนคุณภาพสู่ระดับสากลโรงแรมสระบุรีอินโรงแรมมาตรฐานชั้นหนึ่งในเมืองสระบุรีปูนดีที่ในช่างเลือกใช้ปูนอินทรีแดงสำหรับก่อฉาบปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจบ้านทุกโครงการของนอร์ทแลนด์คือสิ่งดีๆที่เราตั้งใจมอบให้โดย Northland Development จำกัดกลับเข้าสู่ช่วงอวดเก่งในช่วงที่2นะครับช่วงนี้เราก็ยังคงอยู่กับท่านสว.จรัญจึงยิ่งเรืองรุ่งนะครับและในช่วงนี้เราก็จะกลับมาพูดคุยกับท่านกันต่อนะครับท่านสว.ครับในเรื่องของการบริหารเรื่องการเมืองกับการบริหารธุรกิจมันแตกต่างกันมากไหมฮะแตกต่างกันมากพอสมควรครับอะไรยากกว่ากันครับแน่นอนครับการบริหารงานการบ้านการเมืองเนี่ยสำคัญกว่ามากแล้วก็ยากกว่ามากครับยากยังไงครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคอนโทรลได้ทุกเรื่องนะครับในขณะที่เราทำงานในธุรกิจของเราเนี่ยนะครับผมเองถือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับถึงแม้ว่าลูกน้องของเราจะให้ความสนิทสนมแบบเพื่อนร่วมงานนะครับแต่ก็ยังมีความเป็นพนักงานส่วนหนึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าการบริหารงานทางด้านการเมืองนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาเรานะครับหรือประชาชนเองก็ตามการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญความคิดเห็นต่างๆเราต้องให้ความสำคัญถึงแม้เราจะมีเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนน้อยเราก็ต้องรับฟังเป็นสิ่งที่สำคัญของผู้บริหารนะครับใครจะมาเป็นผู้บริหารทางด้านการเมืองต้องให้ความสำคัญกับเสียงส่วนน้อยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราเองเรามีความชอบธรรมนะครับสิ่งไหนที่เรามั่นใจว่าเราทำถูกเราพร้อมที่จะเดินหน้านะครับแต่ถ้ามีเสียงคัดค้านนะครับเราก็ต้องกลับมาพิจารณานะครับก็ต้องดูตรงส่วนนี้ด้วยนะครับแล้วท่านสว.คิดว่าถ้าหากว่ามีคนจะสมัครเป็นนักการเมืองท่านคิดว่าจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือพร้อมรับใช้พี่น้องประชาชนนะครับเราต้องฟังเสียงความต้องการความทุกข์ยากความเสียงความเดือดร้อนสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานเลยนะครับคนที่จะมาเป็นนักการเมืองต้องมีความพร้อมรับใช้สังคมนะครับคงจะไปหวังเข้ามากอบโกยจากการเป็นนักการเมืองมันไม่สามารถทำได้ปัจจุบันนี้รัฐธรรมนูญต่างๆกฎหมายจะตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วนะครับใครที่จะเข้ามาทำการเมืองเพื่อจะมากอบโกยอะไรต่างๆผมว่าถอยกลับไปก่อน นะครับตรงส่วนนี้ครับจากการที่ท่านได้มาเป็นสวเนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปมากน้อยขนาดไหนครับก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรครับเพราะว่าตอนที่สมัครรับเลือกตั้งสวเนี่ยตอนนั้นอายุ49ครับผมนะครับธุรกิจก็กำลังเติบโตอยู่นะครับเข้ามาเป็นสวแล้วเนี่ยเรารับเงินเดือน 100,000 บาทจากภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับต้องวางมือจากธุรกิจนะครับเราก็ทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานทางด้านการเมืองอย่างเต็มที่ 4-5 วันในวันทำงานเนี่ยก็ต้องเข้ากรุงเทพทุกวันนะครับปัจจุบันเนี่ยประชุมทุกวันจันทร์นะครับแต่วันอังคารวันพุธวันพฤหัสอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีประชุมคณะกรรมาธิการลงรายละเอียดในการตรวจสอบในการกลั่นกรองกฎหมายงานต่างๆที่จะเข้าสภาเนี่ยมันต้องผ่านการกลั่นกรองมาจากงานกรรมาธิการหรืองานอนุกรรมาธิการก่อนนะครับเราต้องใช้เวลาตรงนี้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าเป็นสวแล้วไปประชุมอาทิตย์ละ1 วันไม่ใช่ครับเราก็ต้องทำหน้าที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับผมปัจจุบันนี้ในขณะที่ยังดำรงตำแหน่งสวอยู่นี้นะฮะ
ท่านสวคิดจะผลักดันให้มันเกิดโครงการอะไรในสระบุรีของเราอีกไหมครับ ผมจะไปเน้นเรื่องการสร้างความสุขให้กับคนดูกีฬาฟุตบอลในจังหวัดสระบุรี ครับผม นะครับเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ผมก็จะตามไปเชียร์ทีมสระบุรี FC นะครับก็มีโอกาสได้ไปประชุมร่วมกับแฟนคลับอะไรต่างๆนะครับในการที่จะพัฒนาทีมฟุตบอลของจังหวัดส่วนหนึ่งก็จะเป็นการทำทีมฟุตบอลนะครับในการพัฒนาเราพยายามเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับที่จะผลักดันให้ทีมสระบุรี FC ของเราเนี่ยสามารถขึ้นไปสู่ระดับพรีเมียร์ลีกนะครับอันนี้ก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ทุ่มเทไปตรงส่วนนี้ครับผมแล้วถ้าเกิดสมมติว่าหมดวาระไปแล้วเนี่ยนะฮะท่านยังคิดที่จะยังอยู่ในวงการการเมืองอยู่ตลอดไปหรือเปล่าในอนาคตนะครับผมก็ยังไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับผมเหลือเวลาอีกประมาณ2 ปีครึ่งครับผมซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยก็กำหนดว่าเป็นสวได้เพียง1 สมัยนะครับแล้วก็ต้องเว้นวรรคอีก2 ปีนะครับจะไปทำหน้าที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตรงไหนไม่ได้นะครับก็คงต้องกลับมาดูธุรกิจปัจจุบันนี้ก็มีผู้ช่วยผลักดันให้เขาเป็นกรรมการผู้จัดการแทนนะครับผมเองพร้อมที่จะรับใช้สังคมแต่จะเป็นทางการเมืองหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องดูอนาคตอีกครั้งหนึ่งครับผมท่านสวมีนักการเมืองคนไหนเป็นไอดอลหรอครับส่วนหนึ่งผมประทับใจท่านชวนครับท่านชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีครับผมท่านเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผมครับผมเคยไปพบที่บ้านท่านที่จังหวัดตรังท่านเนี่ยเป็นคนที่ให้โอกาสกับคนทุกคนในการที่จะมาทำงานทางสังคมทางด้านการเมืองเหมือนกับเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับนักการเมืองหลายๆคนนะครับผมก็ไม่ได้ยึดถืออะไรมากนักส่วนดีท่านมีเยอะผมก็ยึดถือเป็นแบบอย่างนะครับทุกคนมีทั้งดีและไม่ดีนะครับเราก็พยายามเลือกส่วนที่ดีของหลายๆคนเข้ามาเป็นแบบอย่างนะครับแต่ท่านหนึ่งที่ผมประทับใจมากคือท่านชวนหลีกภัยครับผมทุกวงการนะฮะมันย่อมจะต้องมีปัญหามีอุปสรรคมีข้อขัดแย้งกันนะครับทีนี้ผมอยากจะให้ท่านสวได้กล่าวอะไรสักนิดนึงเพื่อที่จะเป็นแนวคิดให้กับคุณผู้ชมทางบ้านอยู่ฮะการลดความขัดแย้งในบ้านเมืองเนี่ยผมเห็นว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะพูดมากกว่าฟังนะครับเราไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นฟังแต่ไม่ได้นำมาคิดหรือว่าเอาไปคิดก็คิดแบบเข้าข้างตัวเองอะไรเหล่านี้นะครับผมเห็นว่าบางครั้งเนี่ยเรายึดถือหรืออัตราของตัวเองมากเกินไปของแต่ละฝ่ายแต่ละกลุ่มไม่ได้มองยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้งนะครับตรงส่วนนี้ผมก็อยากจะเรียกร้องให้คนที่ทำงานทางด้านการเมืองนะครับพยายามฟังมากกว่าพูดนะครับแล้วก็คิดมากแล้วค่อยพูดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนหันมาคิดตรงส่วนนี้ครับเวลาท่านเจอปัญหาเจออุปสรรคเนี่ยมันต้องมีบางครั้งที่ว่ามันท้อนะครับมันท้อถอยท่านมีวิธีการให้กำลังใจหรือว่าขจัดความท้อถอยนั้นเป็นยังไงบ้างผมถือว่าผมทำงานแล้วผมไม่ได้เป็นคนซีเรียสกับงานนะครับทำงานแล้วก็ทำตามหน้าที่ทำด้วยความทุ่มเทนะครับแต่ว่าไม่ได้เอามากลับมาคิดกลับมานอนนึกอะไรมากมายนะครับจบก็คือจบนะครับจะไม่เป็นคนเอางานอะไรมาคิดมากมายนะครับเพราะฉะนั้นความเครียดผมถือว่าผมน้อยนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของผมครับครับแล้ววันนี้ต้องขอบพระคุณท่านสว.จรัญ จึงยิ่งเรืองรุ่งมากๆนะครับที่มาเรียกว่าให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อคิดดีๆกับพวกเราทุกคนทางรายการอวดดีอวดเก่งของเราก็ขอมอบกระเช้าผลิตภัณฑ์โอท็อปจากศูนย์โอท็อปผู้แคร์และตกแต่งให้สวยงามจากร้านไม้ไทยเป็นของที่ระลึกครับขอบคุณมากครับรวมไปถึงนี่เลยนะฮะเสื้อทีมชอบอวดสวยๆนะฮะมอบให้ท่านสว.อีก1 ตัวครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับอย่างนี้ต้องใส่ทุกวันแล้ว การเสียสละและยอมประวราตนเพื่อทำงานให้กับคนรอบข้างขยายมาเป็นสังคมตลอดจนคนทั้งประเทศไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ในขณะเดียวกันคนทั้งประเทศก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้พยายามที่จะศึกษาเพื่อให้เท่าทันในความคิดและความเป็นไปเพื่อเป็นหนึ่งกลไกในการแก้ไขและการพัฒนาไปพร้อมๆกันจึงจะเรียกได้ว่าเข้าสู่การพัฒนาที่ดีจากการร่วมมือร่วมใจกันครับ
การเมืองเองก็เป็นอีกหนึ่งกลไกในการพัฒนาประเทศนะครับแต่ว่าการเมืองไทยจะเดินหน้าไปทิศทางไหนจะส่งผลดีต่อประเทศชาติและส่วนรวมหรือไม่คนที่กุมบังเหียนสำคัญก็คือพวกเราคนไทยทุกคนครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดหรือใครก็ตามที่คิดว่าเรื่องราวของคุณหรือคนที่คุณรู้จักน่าจะนำมาอวดในรายการของเราส่งเรื่องราวของคุณมาเล่าให้เราฟังกันได้นะครับที่ Facebook อวดดีอวดเก่งหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์0864467051ก็ได้แล้วเราจะนำมาอวดในรายการของเราครับเรื่องราวของใครที่ได้รับการออกอากาศทางรายการดีๆมอบเสื้อทีมชอบอวดให้เป็นของที่ระลึกส่งเข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นกันขอบคุณลิลลี่แฮร์สปาผู้รังสรรค์ใบหน้าและผมที่สวยงามขอบคุณผลิตภัณฑ์โอท็อปจากศูนย์โอท็อปคอมเพล็กซ์ผู้แคร์ขอบคุณดอกไม้สวยๆจากร้านไม้ไทยและผู้ให้การสนับสนุนรายการทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอัคร ณัฐพล กุหลาบกับ30นาทีอวดสิ่งที่คุณเป็นและอวดสิ่งที่คุณมีที่นี่อวดดีอวดเก่งสวัสดีครับ